ไลฟ์ขายทุกอย่างตั้งแต่เครื่องสำอางยันจรวดไปเลยความสามารถพิเศษของเธอใช้จิตวิทยาของคนในการขายตอบสนองความต้องการของลูกค้าเธอมีสินค้าทุกอย่างที่ทุกคนต้องการจนมีคนขนานนามว่าผู้ที่สามารถขายได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เธอคนนี้เป็นใครและมีเทคนิคยังไงเดี๋ยวฝนเล่าให้ฟังค่ะวิยาสาวชาวจีนอายุ34ปีความน่าสนใจของเธอก็คือเธอสามารถไลฟ์ขายได้ทุกอย่างตั้งแต่ขนมเสื้อผ้าเครื่องสำอางกระเป๋ารองเท้าบ้านรถยันจรวดเลยมูมเบิร์กรายงานว่าเธอเนี่ยสามารถขายจรวดได้ถึง40ล้านหยวนหรือ175ล้านบาทแถมยอดขายวันคอนเสิร์ตของเธอเนี่ยเธอขายวันเดียว 13,000 ล้านบาทจนมีคนขนานนามเธอว่าผู้ที่ขายได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้จนเธอได้รับฉายาว่าโดราวิยาโดเรมอนบวกชื่อของเธอโดเรมอนมีทุกสิ่งที่โดบิตะต้องการก็เหมือนกับเธอที่มีทุกสิ่งที่ลูกค้าอยากจะซื้อความโดดเด่นของเธอคือเธอให้ข้อมูลกับลูกค้าและสร้างบรรยากาศให้เหมือนวาไรตี้ตอนที่เธอไลฟ์ด้วยเคล็ดลับของเธอก็คือถ้าสามารถต่อรองกับแบรนด์สินค้าได้เพื่อขอส่วนลดมาทำโปรโมชั่นนั่นก็จะเป็นผลดีฝนได้รวบรวมเทคนิคการขายของเธอไว้แล้วนะคะมีด้วยกันทั้งหมด10ข้อ 1. สร้างบรรยากาศกับคนดูให้คนดูมีส่วนร่วมตลอดเวลาพอเธอเปิดไลฟ์ปุ๊บเธอจะแจกลอตเตอรี่เลยค่ะถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะคล้ายๆช้อปปี้นะคะที่พอเปิดไลฟ์มาก็จะแจกคอยก่อนเลยแล้วก็จะแจกเรื่อยๆตอนระหว่างที่ไลฟ์เลยค่ะ 2. สปอยค่ะสปอยยังไงล่ะสมมุตินะคะน้ำแร่ธรรมชาติเอสพัทสะอาดปลอดภัยฆ่าเชื้อโรคด้วย UV มีเพียง 5,000 ขวดเท่านั้นนะน้ำนี้ดียังไงน้ำนี้จะช่วยกำจัดของเสียในร่างกายทำให้ผิวพรรณสุขภาพดีและคืนนี้น้ำแร่เอพัทยังขายถูกกว่าวันที่11 เดือน 11อีกด้วยนะการสปอยจะทำให้ผู้ติดตามเนี่ยเหมือนพลาดไม่ได้ยิ่งบอกจำนวนจำกัดคนก็จะไม่กล้าออกจากไลฟ์เลยค่ะ 3. พูดคุยกับคนดูเว้ยขึ้นชื่อว่าขายได้ทุกอย่างแล้วเธอทำยังไงล่ะเธอก็จะเอาของที่เธอจะขายเนี่ยมาตั้งอยู่ในห้องไลฟ์สดเลยค่ะเวลาคนดูเห็นเขาก็จะถามว่านี่คืออะไรคะนั่นคืออะไรคะเชื่อไหมคะว่าเธอทำแบบเนี้ยขายได้ยันผ้าม่านข้างหลังเลยค่ะ C เปลี่ยนข้อเสียให้เป็นข้อดีของคนอีกกลุ่มแต่เธอจะไม่พูดเกินจริงสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะแต่เธอเนี่ยจะเน้นว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยเหมาะกับใครเปลี่ยนข้อบกพร่องให้เป็นข้อดีของอีกคนค่ะเช่นนะคะฝักบัวรุ่นเนี้ยน้ำไหลไม่แรงเลยแต่เธอก็จะบอกว่าการไหลของน้ำเนี่ยน้อยไปหน่อยนะแต่ก็เหมาะกับคุณผู้หญิงที่ดีต่อผิวมากๆเห็นไหมคะเปลี่ยนข้อเสียให้เป็นข้อดีของอีกกลุ่ม 5. ขยายกลุ่มผู้ชมผลิตภัณฑ์ขยายกลุ่มผู้ชมผลิตภัณฑ์คืออะไรอย่างเช่นเครื่องปริ้นพกพาเนี่ยก็จะทำออกมาสำหรับนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมคะแต่เธอเนี่ยไม่ได้ขายแค่นักเรียนนักศึกษานะคะเธอบอกว่าหากคุณซื้อเครื่องสำอางที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดคุณก็อ่านไม่ออกใช่ไหมคุณก็แค่พิมพ์มันลงไปแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็แปะที่เครื่องสำอางนั้นเลยวิธีเนี้ยแม่ของฉันทำอยู่นะเห็นไหมคะขยายฐานลูกค้าเลยพี่ไม่ได้ซื้อได้เฉพาะแค่เด็กนะแต่คนที่อยากจะซื้อไปแล้วก็แปะสินค้าเนี่ยทำได้อีกด้วย 6. น้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติน้ำแร่ธรรมชาติเอสพัทน่าทึ่งที่สุดตั้งแต่ที่ฉันขายมาเลยขวดมาตรฐาน BFA ทนร้อนทนเย็นไม่มีสารตกค้างพออธิบายถึงตรงนี้ก็ย้ำต่อไปเลยค่ะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งขวดน้ำที่เป็น BFA เนี่ยทนร้อนทนเย็นไม่มีสารตกค้างเข้าสู่น้ำด้วยนะ 7. เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ก็ให้น้องทีมงานเนี่ยมาร์กหน้าแล้วเดินเข้ามาเลยค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยสามีฉันลูกฉันแม่ฉันแม่สามีใช้อยู่ดีมาก 8. ทำส่วนลดเป็นขั้นบันไดสมมุตินะคะถ้าคุณซื้อน้ำแร่ขวดแรก24 บาทขวดที่2 20 บาทขวดที่3ส่งฟรีไปเลยค่ะแต่สำหรับวิยาต้องแบบนี้ค่ะเจลบอลซักผ้าปกติราคา79หยวนถ้าคุณซื้อในไลฟ์ตอนเนี้ย2กล่องเอาไปเลยค่ะ79หยวนแต่ถ้าคุณซื้อ4กล่องเราจะแถมให้คุณอีก2กล่องเท่ากับคุณจะได้6กล่องเลยค่ะน้องผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆถึงกับตกตะลึงเลยค่ะลดราคาไม่ถามกันสักคำเจ๊ลดเอามันมากเลยค่ะ 9. จำกัดการซื้อปิดการขายให้เร็วที่สุดบอกไปเลยค่ะว่าอันนี้ราคาพิเศษมีขายแค่100ชิ้นเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นและก็นับเลยค่ะ5 4 3 2 1หมดเวลาแต่ถ้าลูกค้ายังต้องการมากอยู่ก็จะถามทีมงานเลยค่ะยังมีเหลืออยู่อีกไหมถ้าทีมงานบอกว่าหมดแล้ววิยาทำไงรู้ไหมคะ
ก็จะเตะคนที่จองแต่ไม่โอนค่ะเพราะฉะนั้นจองแล้วต้องโอนไวด้วยนะคะ10สร้างตัวตนพูดคุยกับคนดูแนะนำลูกค้าไปเลยค่ะว่าสามีก็ใช้ลูกก็ใช้แม่สามีแม่ตัวเองก็ใช้พูดกับคนดูให้คนดูรู้สึกว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่นอกจากนี้เธอยังมีทีมงานที่รับมือกับลูกค้าได้ดีมากๆถ้าเธอหรือทีมงานเห็นว่าลูกค้ากำลังคอมเมนต์หรือตำหนิสินค้าที่เธอขายเธอจะแก้สถานการณ์โดยการตอบลูกค้าทันทีเธอไลฟ์สดที่ไหนล่ะเธอไลฟ์สดในเถาเป่าค่ะเวลาที่ลูกค้าล็อกอินเข้าไปดูเนี่ยก็มีข้อมูลและประวัติของลูกค้าอยู่แล้วถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อและโอนเงินได้ทันทีวิยายังแนะนำพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะที่เธอใช้แพลตฟอร์มเถาเป่าในการไลฟ์ก็เพราะว่าเธอเชื่อระบบโลจิสติกของเขาค่ะและจำเป็นไหมที่การไลฟ์แบบนี้ต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์การจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาช่วยไลฟ์เนี่ยก็เป็นเหมือนการโฆษณาแหละค่ะใช้ชื่อเสียงของเขามาโฆษณาให้เราและการจ่ายเงินค่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยสูงมากเลยนะคะจะแบ่งออกเป็น2ส่วนเลยค่ะคือ1ส่วนที่จ้างไลฟ์กับ2ค่าคอมมิชชั่นส่วนที่จ้างไลฟ์เนี่ยจ่ายกันตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านเลยค่ะและ2ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยคิดกันที่ 20-30% เลยนะคะได้2ต่อเลยแหละและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าแม่ไลฟ์สดที่ไลฟ์ขายได้ทุกอย่างแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นว่ายังไงลองคอมเมนต์บอกฝนๆหน่อยนะฝนๆก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะวันนี้ฝนๆคุณแม่สายไอทีไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ